สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะพามาถักดอกไม้ตัวนี้นะคะพอดีมีท่านผู้ชมขอมานะคะว่าอยากได้แพทเทิร์นของดอกไม้ที่เราใช้ประกอบการถ่ายภาพนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะอุปกรณ์ก็จะมีไหมพรมสีเหลืองเข้มหรือส้มก็ได้นะคะสีเขียวสีขาววันนี้ใช้เข็มโครเชต์เบอร์4/0หรือ 2.5 มมนะคะก็ใช้ตัวขั้นนะคะเพราะว่าเราจะถักวนนะคะกรรไกรนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะให้ปล่อยปลายยาวประมาณ10 เซนนะคะเอาไว้มัดตรงปลายนะคะเราจะถักวนเป็นก้นหอยนะคะทำแบบนี้นะคะเกี่ยวเข้ามา1 ครั้งโซ่1ถัก 6x ลงในห่วงวงกลมนะคะ1 2 3 4 5 6จากนั้นรูดให้ชิดนะคะแบบนี้นะคะเราจะถักวนเลยนะคะต่อไปแถวที่2ถัก x ในหลักที่1ถัก x แล้วเราก็มาร์กไว้ว่าหลักที่1คือตรงนี้นะคะคือ x แรกเพราะเป็นการถักบนจะดูยากนิดนึงนะคะหลักที่2ถัก v ตรงนี้นะคะ1อีกครั้งในหลักเดียวกันก็จะได้เหมือนตัว v นะคะทำซ้ำแบบนี้3 ครั้งด้วยกันนะคะต่อไปก็ x แล้วก็ v ในหลักถัดมา1 ครั้งครั้งที่2ในที่เดิมครั้งที่3 x v อีกครั้งหนึ่งที่เดิมจบแถวที่2ต่อไปแถวที่3ถักไป 9x นะคะหลักที่1จะอยู่ตรงที่เราขั้นไว้นะคะตรงนี้นะคะ1นะคะแล้วเราก็ถอดแล้วก็เอาไปมาร์กไว้ที่หลักแรกนะคะไม่งั้นจะจบไม่ถูกนะคะถักบนจะงงนะคะนับ1แล้วนะคะต่อไป2 3 4 5ตรงนี้เราก็กลับให้เขาเป็นรูปถ้วยแบบนี้ก็ได้นะคะจะได้ถักง่าย6 7 8 9สุดท้าย9เส้นด้านในเดี๋ยวเราเกี่ยวออกมานะคะจะได้ไม่เกะกะเกี่ยวมาไว้ด้านนอกไว้อย่างนี้นะคะแถวที่4 2xv นะคะหลักแรกอยู่ตรงที่ขั้น1แล้วเราก็ถอดเอามาขั้นในหลักแรก2 v นะคะ1 2 v ทำไป3 ครั้งนะคะจะได้แบบนี้นะคะพอครบรอบแล้วก็แถวนี้ถัก 12x นะคะ x ที่1แล้วก็ขั้นไว้แล้วก็ถักไปอีก11 ครั้งรวมเป็น12นะคะ2 3 4 5 6 7
10 11 12ออกนะคะต่อไป 3xv 3xv นะคะหลักที่ 1 แล้วก็ขั้นไว้นะคะ2 3แล้วก็ v ขาแรกขาที่ 2ที่เดิมทำ 3xv ต่อไปอีก2ชุดนะคะเมื่อจบแล้วได้15หลักนะคะตอนนี้เราถักมาได้ 3xv ครบแล้วนะคะเราถัก C กับหลักแรกนะคะต่อไปจะทำกลีบนะคะถัก C ก่อนที่หลักแรกถัก C แบบนี้โซ่8นะคะ1ทั้งหมด5กลีบนะคะเอาใหม่ทำโซ่8นะคะกลีบทั้งหมดเราจะทำ5กลีบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ถัก x ในโซ่ที่2 1 2ถัก t ในโซ่ถัดมาต่อไปถัก f ไป1 2 3 4 5 5f นะคะ f หรือพอ1คอปลดทีละ2เหลือ2แล้วก็รวบ1 2 3 4 5พอได้5แล้วให้เราไปถัก C นะถัก x นะคะโดยข้าม1 2ถัก x ในหลักที่3แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้อีก4กลีบนะคะถักตามแพทเทิร์นที่โชว์นะคะจบด้วยนะคะ1ข้ามนะคะ1 2ถัก C ที่จุดเริ่มต้นหลักเดียวกันจากนั้นนะคะเราจะถัก x รอบกลีบทุกกลีบเลยนะคะเริ่มต้นที่หลักแรกตรงนี้นะคะตรงขอบนี้ด้านข้างและ 7x ตรงกลาง1นะคะก็เป็น7 บวก 1 บวก 7นะคะ1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7แล้วก็ตรงกลาง1ด้านข้างอีก7นะคะ1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้ถัก C นะคะจะได้แบบนี้แล้วก็ทำซ้ำแบบเนี้ยไปทุกกลีบเลยนะคะแพทเทิร์นจะโชว์ไว้ที่หน้าจอนะคะจบด้วยนะคะอันนี้เราทำมา1 2 3 4 5นะคะจบด้วยการถัก C ที่หลักแรกนะคะ
ซ่1ตัดไหมตัดยาวๆนะคะเท่ากันนะคะเดี๋ยวมาแต่งที่หลังได้นะคะดึงออกมาก็เกี่ยวไหมเข้ามานะคะเก็บซ่อนปลายนิดนึงดึงไปไว้ข้างล่างนะคะเอาไว้รวมกันแบบนี้นะคะ2เส้นต่อไปถักเกสรนะคะปล่อยปลายยาวเท่ากันนะคะเอาไว้มัดนะคะยาวๆเลยนะคะคล้องไหมเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะโซ่12เราจะทำ5กลีบนะคะควักเข้ามาแล้วก็โซ่12เลยนะคะ1ถักซีในห่วงวงกลมแล้วก็ทำซ้ำ12กลีบนะคะกลีบสุดท้ายนะคะ1 2 3 4ก็ถักซีไปโซ่1ตัดไหมนะคะยาวเท่ากันนะคะกับอันนี้ดึงออกมานะคะเส้นนี้รูดให้ชิดแล้วก็เอาไปไว้ด้านหลังเหมือนคู่กันนะคะถักเกสรสีเขียวต่อนะคะปลายปล่อยให้เท่ากันนะคะเริ่มต้นถักโซ่1โซ่1ดึงสูงทำที3ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกัน1ครั้งแล้วก็ไปในโซ่ที่1 2ครั้ง3ครั้งเกี่ยวผ่านทั้งหมดนะคะล็อกไป1ดึงสูงถัก3ครั้งเหมือนเดิม2 3เกี่ยวพันทั้งหมดแล้วก็โซ่1ตัดให้ยาวเท่ากันนะคะตอนนี้ดึงออกได้เลยนะคะพับครึ่งผูกปมนะคะให้ชิดผูกแบบนี้นะคะสีเหลืองเราจะตัดมา5ชิ้นแล้วก็ผูกธรรมดานะคะตัด5เส้นนะคะความยาวเอาเท่าที่มือเราจับผูกได้นะคะไม่จำกัดเดี๋ยวเราจะตัดทิ้งนะคะ5เส้นแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5ผูกเข้าที่ปลายธรรมดาเลยผูก2ครั้ง1 2นะคะทำเหมือนกันหมดเลยนะคะแบบนี้นะคะเอาสีเขียวไว้ตรงกลางนะคะเกี่ยวผ่านเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วก็เอาดอกเข้ามานะคะสอดเข็มเข้าไปแล้วก็เกี่ยวไปด้านหลังแบบนี้จัดระเบียบให้เรียบร้อยให้ลึก
ให้แน่นนะคะ แล้วก็มัดปมที่ก้นกันหลุดแล้วก็ตัดปลายให้เท่ากันตามที่ต้องการสีเหลืองตัดทิ้งนะคะให้สั้นๆก็จะได้แบบนี้นะคะเป็นเกสรแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกลีบเอาไว้ประดับตกแต่งนะคะตามชอบนะคะค่ะแล้วตอนนี้เราก็ถักงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามได้นะคะเอาไว้ประดับตกแต่งตามต้องการนะคะก็รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ